ไอเช่นเช่าไม่ยอมไม่ยอมปีออยใหญ่ให้ดีนะไม่ได้เลยได้นะตัวบ้างมาใส่หัวเขาแล้วจะกินอะไรไม่เห็นใครจะยืนรออยู่นี่ใช่ไหมปริมาณเท่ากันไหมจากบ้านท่านเลยไปนะจ๊ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับก็เซตนี้ไม่จะเอาเซตนี้ได้เรียนเล็กไม่ลองเตอร์บอก